이제 8강 나가겠습니다. บทเรียนที่8นะครับ 자, 8강은 영성의 성장 원리입니다. บทเรียนเป็นหลักการเจริญเติบโตไฟจิตวิญญาณนะครับ 우리가 가나안에 들어가야 될 거 아니에요? ก็คือเราต้องไปถึงคานาอันใช่ไหมครับ 그러자면 성장이 돼야 됩니다. ก็คือต้องมีการเติบโตไฟวิญญาณถึงจะไปถึงคานาอันได้ 이 성장이 되는데도 그냥 되는 게 아닙니다. 이게. แล้วการเติบโตก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่าง 어떤 원리가 있습니다. ก็มีหลักการเติบโตไฟวิญญาณ 지금부터 그 원리를 좀 알아보겠습니다. ชั่วโมงนี้จะเรียนเรื่องนี้นะครับ 예. 시편 92편 12절 의인은 종려나무같이 번성하며 레바논의 백향목같이 발육하리로다. 의인은 종려나무같이 그리고 백향목같이 발육한다고 했다. 여기서 우리가 볼 수 있는 것은 종려나무도 백향목도 성장에 필요한 성분과 시간이 필요하다는 것이다. 사람들은 정말로 성질들이 급하다. 그래서 성장에 필요한 원리와 과정을 소홀히 하는 경향이 있다. 오늘은 영성 성장 원리에 대해서 설명하고 이 원리를 적용하는 시간을 가져보겠습니다. 예. สดุดีบทที่92ข้อที่12คนชอบธรรมจะงอกงามอย่างต้นอินทผลัมเขาจะเดินขึ้นอย่างต้นสนสีดาในเลบานอนคนชอบธรรมเจริญเติบโตเหมือนต้นอินทผลัมและเหมือนไม้สนสีดาในเลบานอนสิ่งที่เราสามารถเห็นได้คือทั้งต้นอินทผลัมและต้นสนสีดาต้องการส่วนประกอบและเวลาที่จำเป็นสำหรับการเติบโตคนเราใจร้อนจริงๆดังนั้นเราย่อมละเลยหลักการและกระบวนการที่จำเป็นต่อการเติบโตวันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณและนำมาประยุกต์ใช้กัน 이 영성이 성장하는데도요. 그냥 되는 게 아니에요. สำหรับการเติบโตไฟวิญญาณนะครับต้องมีบางสิ่งบางอย่าง 그 어떤 원리가 있다는 거예요. ก็มีหลักการสำหรับการเติบโตนะครับ 그런데 사람들은 금방 되는 줄 알고 소홀하게 이 영성의 회복을 위해서 일합니다. แต่หลายคนก็ไม่รู้เลยนะครับว่ามีหลักการสำหรับการเติบโตก็เลยรับใช้โดยไม่รู้สิ่งนี้เลย 자, 그러면 어떤 원리가 있는지 한번 보겠습니다. 첫째, 영성 성장의 첫 번째 원리는 무엇일까? 그것은 성장에 대한 목표를 분명히 하는 것이다. 사람의 목표가 영성 성장이다. 영성이 발전하고 깨어나는 만큼 영이신 하나님과 교제할 수 있으며 주님을 알아가게 된다. 인생의 존재 목적 자체가 영의 성장이며 그것이 천국에서의 삶을 준비하는 것이며 우리가 이 땅에 온 목적이다. 영성 성장이란 애매한 것이 아니다. 그것은 은사 몇 가지 체험하고 신비 체험 몇 가지 하는 것이 아니다. 그것은 영혼의 기능이 눈을 뜨는 것이며 발전하는 것이다. 은사란 하나의 기능과 같은 것이다. 그것은 성장과는 다르다. 예언이나 치유나 방언이나 기적의 은사와 같은 것은 외형적인 것이다. 그것은 성장 속에서 나타나는 것이다. 그것은 이 땅에서 한시적으로 사역을 위해 필요한 것이다. 영원한 세계에서 그러한 기능들은 대단한 것으로 인정받지 못한다. 중요한 것은 그의 심장과 그의 마음이다. 그의 영격이 얼마나 발전하였는가 하는 것이다. 그 영에서 심장에서 마음에서 사랑과 자비와 모든 풍성함과 아름다움들이 흘러나오게 된다. 그것이 성장의 수준을 보여주는 것이다. 그 수준만큼 그는 주님의 통로가 되며 주님과 연합하게 된다. 신앙생활을 오래 하고 교회에 오래 다닐수록 영적으로 성장하고 주님과 좀 더 깊은 연합에 이를 수 있다면 얼마나 좋을까. 하지만 현실을 보면 영이 자라나는 것과 신앙 경력과는 별 관계가 없다는 것이다. 예. 1. หลักการข้อแรกของการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณคืออะไรนั่นเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับการทำให้เติบโตเป้าหมายของมนุษย์คือการเติบโตทางจิตวิญญาณเมื่อจิตวิญญาณพัฒนาขึ้นและตื่นขึ้นคุณสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและทำความรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นจุดประสงค์ของการดำรงอยู่ของชีวิตคือการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณเป็นหมายสำคัญที่เราเกิดมาในโลกนี้นั่นคือการเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในสวรรค์การเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องคลุมเครือมันไม่ใช่การสัมผัสประสบการณ์พิเศษบางอย่างหรือประสบการณ์ลึกลับแต่เป็นการทำงานของจิตวิญญาณคือการกระตือรือร้นและพัฒนาฝ่ายจิตวิญญาณของประธานนั้นเหมือนกับการทำงานอย่างหนึ่งซึ่งนั้นแตกต่างจากการเติบโตของจิตวิญญาณการพยากรณ์การรักษาโรค
ภาษาแปลกๆและของประทานอันน่าอัศจรรย์ล้วนเป็นของภายนอกที่ปรากฏขึ้นในการเติบโตของจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการรับใช้ชั่วคราวบนแผ่นดินโลกการทำงานอย่างนั้นไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลกนิรันดร์สิ่งที่สำคัญคือหัวใจของเขาจิตใจของเขาคือจิตวิญญาณของเขาเจริญเติบโตมากแค่ไหนความรักความเมตตาความอุดมสมบูรณ์และความงามทั้งหมดไหลออกมาจากหัวใจจากจิตวิญญาณนั้นนั่นคือการปรากฏของระดับการเติบโตแห่งจิตวิญญาณในระดับนั้นเขาจะเป็นทางเดินของพระเจ้าและผูกพันกับพระเจ้ามันจะดีแค่ไหนถ้ายิ่งคุณดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธาและไปโบสถ์เป็นเวลานานขึ้นคุณก็ยิ่งเติบโตทางจิตวิญญาณและเข้าถึงพันธมิตรที่ลึกซึ้งกับพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามในความเป็นจริงการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณไม่ได้เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนา 예, 그래서 영성 성장의 첫 번째 원료는 내가 영성을 성장시켜야겠다는 목표를 갖는 거라는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นหลักการการเติบโตฝ่ายวิญญาณเป็นข้อแรกก็คือเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเราเองนะครับ 그러니까 그 목표를 가져야 성장이 된다는 거예요. เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับการเติบโตฝ่ายวิญญาณนะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกที่เราต้องมี 자, 두 번째. 영성 성장의 두 번째 원리는 무엇일까? 그것은 간절함이다. 하나님의 말씀으로 순종하기 위해 살아온 지난 시간을 돌아보면 참으로 간절한 마음으로 이 말씀에 순종하기 위해 필사의 노력과 인내 그리고 한결같은 마음으로 걸어왔던 것을 볼 수 있습니다. 우리에게는 간절함이 필요합니다. 이 간절함이 두 번째 영성 성장의 중요한 원리가 됩니다. 예. หลักการข้อ2ของการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณคืออะไรนั่นคือความปรารถนาอันแรงกล้าเมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิตการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าการดำเนินชีวิตด้วยความพยายามความอดทนและความมุ่งมั่นที่จะเชื่อฟังพระวจนะอย่างกระตือรือร้นเราจำเป็นต้องมีความกระตือรือร้นความปรารถนาอันแรงกล้านี้เป็นหลักสำคัญข้อที่2แห่งการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณ그러니까 이 영성 성장이 자꾸 되려면요. เพราะฉะนั้นเพื่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณนะครับ 내가 영성 성장이 나의 삶의 목표가 돼야 돼. ต้องมีเป้าหมายเรื่องการเติบโตฝ่ายวิญญาณก่อนนะครับ 우리가 영성 성장이 자꾸 되려면은 두 번째는 แล้วก็หลักการที่2นะครับสำหรับการเติบโตฝ่ายวิญญาณ 간절함이 ก็คือ 필요합니다. ความปรารถนาอันแรงกล้า 예, 세 번째. 세 번째의 원리는 무엇일까? 그것은 꾸준함이다. 간절함과 꾸준함을 동시에 가지고 있는 이들을 보는 것은 너무나 힘들다. 그것은 왜 그럴까? 이는 자연의 법칙이 간절함과 꾸준함을 동시에 공존하는 것이 힘들기 때문이다. 하나의 씨앗이 자라서 나무가 되는데도 많은 시간이 걸립니다. 하물며 우리의 영원한 생명인 영성이 깨어나고 눈을 뜨고 자라는데 얼마나 시간이 걸릴 것인가? 이상과 같은 영성 성장 원리가 적용되면 영의 감각이 예민해지고 깨어나게 되면서 영적 세계를 쉽게 느끼게 될 것이다. 영이 열리고 뇌가 열리면서 영계의 에너지를 받고 느낄 수도 있다. 하지만 기억해야 합니다. 많은 체험을 할 수는 있지만 그것만으로 성장이 완성된 것이 아닙니다. 그것은 하나의 작은 기능이 움직이기 시작하는 것뿐입니다. 그래서 우리는 한순간의 성장을 추구하는 조급함에서 벗어나야 합니다. 성장이란 날마다의 선택에 달려있는 것이다. 그것은 갑자기 저절로 되는 것이 아니다. 그것은 날마다 삶에서 주님을 붙잡고 걸어가는 것에 있는 것이다. 한 번의 한순간에 왕창 점수 따서 지난날의 모든 잃은 것을 회복하려고 하지 말라. 영성 성장에는 한 번에 이루어지는 것은 없습니다. 우리는 모두 날마다 십자가를 기쁘게 지고 그 속에서 조금씩 주를 선택한다. 감사를 선택하고 사랑을 선택하고 아름다움을 선택한다. 그렇게 1년 우리는 걸어간다. 그렇게 걸어간 세월이 우리를 만들고 우리의 영혼을 만들고 우리의 영성을 형성한다. 그래서 영성 성장에 조급한 마음을 품지 말아야 한다. 이것이 정말 진귀한 보화라면 끝없이 날마다 사모하고 추구하고 또 사모해야 합니다. 그렇게 하루하루 순종하다 보면 우리는 도달할 수 있을 것입니다. 그리고 우리가 가는 길이 처음엔 어렵게 느껴져도 가면 갈수록 그 길이 어렵지 않고 재미있으며 즐겁고 행복한 길이 되는 것을 느낄 수 있을 것입니다. 우리가 영성 성장을 하려면 세 가지 원리가 있습니다. 태국 태국 안 했지. 예.
หลักการข้อที่ 3 คืออะไร นั่นคือความสม่ำเสมอ มันเป็นเรื่องยากมากที่จะเห็นคนที่มีความปรารถนาอันแรงกล้า และความสม่ำเสมอในเวลาเดียวกันทำไมเป็นเช่นนั้น มันเป็นเรื่องยากเพราะกฎธรรมชาติมักจะทำให้ความปรารถนาอันแรงกล้า และความสม่ำเสมอไม่อาจทำไปพร้อมๆกันได้ ต้องใช้เวลาอย่างมากกว่าเมล็ดพันธุ์หนึ่งเติบโตเป็นต้นไม้ยิ่งไปกว่านั้น ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ กว่าที่วิญญาณแห่งชีวิตนิรันดร์ของเราจะตื่นขึ้น และเปิดตาของเราออก และทำให้เราเติบโต เมื่อนำหลักการเติบโตทางจิตวิญญาณตามข้างต้นมาประยุกต์ใช้ ความรู้สึกทางจิตวิญญาณจะละเอียดอ่อน และตื่นตัวมากขึ้น เพื่อที่จะสามารถสัมผัสโลกทางจิตวิญญาณได้ง่ายขึ้น เมื่อจิตวิญญาณถูกเปิดออก สมองถูกเปิดออก คุณสามารถรับความสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งโลกฝ่ายวิญญาณ แต่เราต้องจำไว้ว่า คุณสามารถสัมผัสและมีประสบการณ์ต่างๆ มากมายได้ แต่การสัมผัสนั้นมันไม่เพียงพอต่อความสำเร็จของการเติบโตที่สมบูรณ์ได้ เพราะมันเป็นเพียงคุณสมบัติเล็กๆ ที่มีส่วนในการทำงานอย่างหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเราจะต้องไม่ใจร้อนที่จะขวนขวายการเติบโตเพียงชั่วคราว การเจริญเติบโตขึ้นอยู่กับการเลือกในแต่ละวัน มันไม่ได้เกิดขึ้นเองในทันทีทันใด แต่มันต้องประกอบด้วยการยึดมั่นในพระเจ้า และเดินไปกับพระองค์ในชีวิตประจำวัน อย่าพยายามที่จะเรียกคืนความสูญเสียทั้งหมดที่ผ่านมาโดยสะสมคะแนนให้มากในเพียงครั้งเดียว การเจริญเติบโตของจิตวิญญาณไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งเดียว พวกเราทุกคนสามารถมีความสุขกับไม้กางเขนได้ทุกวัน และเลือกองค์พระผู้เป็นเจ้าทีละเล็กละน้อย เลือกขอบคุณ เลือกความรัก เลือกความสง่างาม ปีแล้วปีเล่าพวกเราก็ยังคงเดินอย่างนั้นเรื่อยไป เวลาหลายปีที่เราเดินอยู่อย่างนั้น หล่อหลอมและสร้างความเป็นนิรันดร์ของเรา และสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นคุณไม่ควรใจร้อนกับการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแท้จริงทำไมคุณต้องรีบ แต่คุณต้องโหยหาแล้วโหยหาอีก อย่างนั้นไม่มีที่สิ้นสุดในทุกๆวัน เราต้องรักที่จะเชื่อฟัง เพราะการที่เราเชื่อฟังในทุกๆวัน เราก็จะสามารถไปถึงที่นั่นได้ และถึงแม้ในตอนแรกเส้นทางที่เราไปนั้น เราจะรู้สึกถึงความยาก ยิ่งเวลาผ่านไปเส้นทางนั้นก็ยังดูยากขึ้นไปอีก แต่คุณจะรู้สึกมันเป็นเส้นทางที่สนุก เพลิดเพลินและมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณเชื่อฟังที่จะเดินไปกับพระเจ้า 아멘. 이 영성이 성장되는 데는 세 가지 원리가 ใน 있습니다. การเติบโตฝ่ายวิญญาณนะครับมีหลักการ3ประการนะครับ 첫째는 목표라고 그랬어요. ประการแรกก็คือเป้าหมายที่ชัดเจน 내가 이 땅에 태어난 이유가 เราเกิดมาในโลกเพื่ออะไรครับ 이 영성 성장이 목표가 돼야 เรา 된다. เกิดมาเพื่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณในโลกนี้ 어떤 것이 목표가 되면 안 됩니다. ไม่ควรมีเป้าหมายเรื่องเงินนะครับ 두 번째는 ประการ 간절함입니다. ที่สองก็คือความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะแสวงหาพระเจ้า 그 간절함이 있는 만큼 우리가 영성이 성장이 เมื่อเรามี 됩니다. ความปรารถนามากขนาดไหน เราจะเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้นด้วย 저도 그 간절함 때문에 여기까지 왔습니다. ผมก็มีความปรารถนาในพระเจ้าก็เลยมารับใช้พระเจ้าในประเทศไทย 세 번째는 ประการ 꾸준함입니다. ที่สามก็คือความสม่ำเสมอ 이 꾸준함이 1, 2년 돼서 꾸준함으로 끝나는 게 ความ 아니에요. สม่ำเสมอไปดำเนินแค่1 ปีก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ 제가 이 선악과를 깨닫고 여기까지 10여 년이 ผม 넘었습니다. ก็ได้เข้าใจเรื่องผลแห่งความชั่วและความดีแล้วก็ 진짜 꾸준하게 여기까지 왔습니다. รับใช้มา10 ปีแล้วก็ด้วยความสม่ำเสมอในพระเจ้า 앞으로도 하여간 계속해서 꾸준하게 ผม 갈 ก็รับใช้ 겁니다. พระเจ้าอย่างสม่ำเสมอเหมือนเดิมตลอดไป 왜냐하면 쏨땀을 먹어서 맛을 เพ 알았듯이 ราะว่าพระเจ้าก็ได้กินส้มตำที่อร่อยมีรสได้ 저는 ประสบรสชาติดี 이 영적 세계의 이 맛을 봤어요. ๆผมก็ได้ลิ้มรสชาติไฟวิญญาณด้วย 얼마나 귀한 것인 걸 알게 ที่ 됐어요. มีคุณค่ามากขนาดไหน ผมก็ได้รู้ 할렐루야. ฮาเลลูยา 우리 하나님께 영광의 박수 โปรดพระเดชพระ 돌리겠습니다. เจ้าด้วยกัน